โอเคนะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมชื่อซีนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มารีวิวมอทอสนะครับผมเป็นตัวเก่าแล้วแหละแต่เขาโหดมากมันโหดมากนะครับผมถ้าเอาของตามนี้ได้นะคือเทพเลยอ่ะของยังตีเขาไม่เข้านะครับผมอันตีเขาก็แรงเท่าเดิมนะครับผมใช่ป่ะอันตีเขาแรงจริงนะเนี่ยดูนะครับผมอันนี้สกิล1นะครับผมกูดาว4 วิตีเข้าไปนะครับผมนี่ผมออกเกาะอันนี้เกาะสโลนะครับผมสกิลที่2ครับผมเป็นการเรียกวิญญาณออกมานะครับผมในการโจมตีนะครับผมนานพอสมควรอยู่นะเหนื่อยอีกแล้วนี่ครับผมถ้าใครคอมโบสกิลเป็นนะเห็นยางอันติอ่ะน่าจะเห็นกันแล้วนะครับผมอันติเมื่อกี้นะผมก็เดี๋ยวเราไปตีมังกรนะครับผมอันติมันไม่สามารถใช้กับคีปหรือพวกมังกรได้นะครับผมหรือพวกคีปป่าอะไรพวกนี้นะครับผมดูมังกรนะผมตีเราไม่เข้าครับผมงงดิงงตอนนี้นะครับผม RV อัพแพทใหม่แล้วนะครับผมเห็นไหมดูดิพี่แกโหดมากอ่ะตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะเขาเอามาให้เล่นฟรีในฝึกซ้อมนะครับผมถ้าใครมีอยู่แล้วก็ถือว่าเอามาลองใช้ได้เลยจัดของตามนี้เลยนะครับผมนี่นะคือเทพอ่ะมันเทพจริงอ่ะของยังตีแกมันไม่เข้าอ่ะเอาง่ายๆดูใหม่ครับผมอันติเมทสกิลนะครับผมทุบลงพื้นนะครับผมเหลือครึ่งนะฮะแล้วก็ติดไอ้นี่ด้วยสโลด้วยแล้วก็ติดเหมือนพิษอ่ะแต่ไม่ใช่พิษแต่ถ้าอยู่ในวงกลมอ่ะนะครับผมก็มาตีกองกันเลยนะฮะเปิดก่อนได้เปรียบครับผมตีไปนะของตีไม่เข้าอ่ะโหดจริงอันเนี้ยยอมรับเข้ามาถุยเข้ามาแต่มันน้อยมากนะฮะฟาดไปดิเอาเป็นแทงให้เพื่อนได้นะคะตัวนี้นะครับผมนะโอเคเนี่ยดูเลือดยังไม่ถึงครึ่งอ่ะตัวเราอ่ะดูเลือดคองดินี่ฮะมันเป็นไฟเตอร์กึ่งแทงนะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวคองกันนะครับผมนะก็คลิปหน้าละกันเนาะก็นี่ฮะดูเลยนะครับผมอันนี้มารีวิวเล่นๆนะครับผมสำหรับใครที่มีตัวมอทอสอยู่แล้วนะครับผมช่วงนี้จะลงแต่ RV กับ Minecraft เล็กน้อยนะ Minecraft ส่วนมากจะเป็น RV เลือดเราเหลือครึ่งแล้วเลือดเราอยู่ครึ่งละเห็นไหมคองยังตีไม่ค่อยเข้าอยากแอดก็แอดชื่อแอดเพื่อนผมมาได้นะผมชื่อตามนี้เลยนะฮะข้างบนหลอดเลือดหลอดเลือดสีเขียวนะฮะตีไปดิคองก็ยังยอมนี่ฮะดูคองครับกระตุกเล็กน้อยนะอัดไปด้วยแล้วมันก็เป็นเลดดรอปค่ะเราไม่ตายแน่นอนนะผมถ้าไม่มีใครมาซ้ำต่อนะตัวนี้เป็นตัวเก่าที่โหดสัตว์นะฮะเรียบร้อยมังกรเล็กชิวๆครับผมชิวๆครับผมชิวๆเลยนะฮะฟาดเข้าไปฟาดเข้าหน้าเลยฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปนะฮะโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมารีวิวมอทอสแค่นี้แล้วกันนะก็เอาวีอัพแพทใหม่แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ถ้าใครมีมอทอสอยู่แล้วนะครับผมใครมีเมนทอสทุยไม่ใช่ทุยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีโจ๊กครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับละบายจ้ากดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกนะอยากให้ผมเล่นตัวอะไรนะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้าขอบคุณที่ชมนะครับ